เมื่อมีการรายงานข่าวว่าล่าสุดนั้นรัสเซียได้เริ่มใช้ระเบิดทางอากาศที่ทรงพลังทำลายแนวป้องกันของยูเครนและก็ทำให้แนวหน้าของยูเครนนั้นเสียสมดุลโดยทางด้านรัสเซียมีการดัดแปลงอาวุธยุคสหภาพโซเวียตนะครับให้เป็นระเบิดร่อนที่สามารถทำให้เกิดหลุมความเสียหายกว้างถึง15 เมตรด้วยกันระเบิดดังกล่าวนั้นที่พูดถึงก็คือตัว FAB 1,500 เป็นอาวุธหนักเนี่ยขนาด 1.5 ตันนะครับซึ่งเกือบครึ่งหนึ่งนั้นเป็นระเบิดแรงสูงซึ่งมันถูกทิ้งมาจากด้านบนของเครื่องบินเหนือพื้นดินประมาณ 60-70 กิโลเมตรซึ่งเป็นระยะที่บอกว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนนั้นไม่สามารถที่จะทำลายได้นะครับมีการเผยแพร่วิดีโอนะครับว่าแนวรบในภูมิภาคโดเนตนั้นได้เห็นถึงพลังอันมหาศาลของระเบิดเหล่านี้ขณะโจมตีโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนโรงงานแล้วก็ตึกสูงต่างๆนะครับสำหรับ FAB 1,500 นั้นพุ่งไปยังเป้าหมายด้วยระบบนำทางและเป็นปีกที่กางออกได้ด้วยซึ่งจะช่วยให้สามารถเหินไปยังเป้าหมายได้นะครับโจเซฟเทวิตริกซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการพัฒนาระเบิดบอกว่าระเบิดนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกในการโจมตีแบบใหม่ที่มีพลังทำลายล้างมากกว่าเดิมสำหรับเครื่องบินไอพ่นทางยุทธวิธีของรัสเซียและช่วยให้นักบินอยู่ห่างจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้ด้วยทหารคนหนึ่งจากกองพลบินแยกทางอากาศที่ 46 ของยูเครนซึ่งประจำการอยู่ที่เมืองครัสโนโฮริสกาในแคว้นโดเนตส์เนี่ยครับบอกว่าก่อนหน้านี้เคยถูกยิงด้วยปืนใหญ่เท่านั้นแต่ว่าตอนนี้รัสเซียเข้ามาโจมตีเมืองอย่างดุเดือดมากขึ้นและเริ่มใช้อาวุธของกองทัพอากาศโดยเฉพาะ FAB 1,500 ซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำไมถึงต้องเป็น FAB 1,500 ก็เพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นร้ายแรงซึ่งโอกาสที่คุณรอดมานั้นคุณก็จะบาดเจ็บอย่างแน่นอนมันสร้างแรงกดดันให้กับทหารในแนวหน้าซึ่งทหารยูเครนนั้นบอกว่าพวกเขาเนี่ยคุ้นเคยกับระเบิด FAB 500 ก่อนหน้านี้ซึ่งแต่ว่า FAB 1,500 นั้นเนี่ยมันเลวร้ายกว่าหลายเท่าการใช้ระเบิด FAB ได้กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของรัสเซียในการรุกภูมิภาคโดเนตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นกุญแจสำคัญในการทำลายแนวป้องกันของยูเครนและก็สามารถเข้ายึดอัฟดิฟกาได้ยูริอีสเตอร์โฆษกของกองทัพยูเครนบอกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ระหว่างที่สู้รบที่อัฟดิฟกามีการทิ้งระเบิดทางอากาศหลายร้อยลูกภายในไม่กี่วันเคยมีเนี่ยถึง250ลูกที่ถูกทิ้งเข้าอัฟดิฟกาในเวลา48 ชั่วโมงสำหรับ FAB 1,500 นั้นเนี่ยมันเคยเป็นระเบิดโง่นะครับคุณผู้ชมที่ทรงพลังที่สุดในยุคสหภาพโซเวียตคำว่าระเบิดโง่นั้นก็คือเป็นระเบิดที่ไม่มีการนำวิถีแล้วก็การพุ่งเป้าไปสู่เป้าหมายนั้นเนี่ยอาจจะไม่เรียกว่าเนี่ยเหมาะเจาะหรือว่าไม่ตรงกับเป้าหมายมากนักแต่ตอนนี้พบว่าฝั่งของรัสเซียนั้นเนี่ยได้มีการตั้งโรงงานขึ้นมาแล้วดัดแปลง FAB 1,500 เนี่ยให้สามารถนำวิถีได้นะครับแล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยมันถูกลงจากการที่ต้องไปพัฒนาขีปนาวุธรุ่นใหม่นะครับซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยระเบิดพวกนี้ถูกนำมาใช้ในระยะความแม่นยำนั้นอยู่ในระยะ5 เมตรเท่านั้นเองนะครับซึ่งภายในไม่กี่สัปดาห์หลังจากนั้นแหล่งข่าวในยูเครนและก็รัสเซียต่างพูดถึงการใช้ระเบิดขนาดใหญ่นี้ในเคอร์ซอนทางตอนใต้และในคาคิฟทางตอนเหนือนะครับแล้วก็ที่ผ่านมานั้นเซอร์เก้ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมเองก็ไปเยี่ยมชมโรงงานดังกล่าวในการที่จะดัดแปลงระเบิด FAB 1,500 ให้เป็นระเบิดชนิดใหม่ในการที่จะสู้กับกองทัพยูเครนแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันถูกทิ้งมาจากทางอากาศที่ระดับความสูงประมาณ70 กิโลเมตรซึ่งทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนนั้นไม่สามารถที่จะยิงสกัดเครื่องบินรบของรัสเซียได้อีกต่อไปครับพูดถึงเรื่องของอาวุธนะคะก่อนหน้านี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าจะเป็นสื่อทางด้านของสหรัฐอเมริกาเองก็ตามเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงสภาความมั่นคงสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยออกมาพุ่งเป้าบอกว่ารัสเซียเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้ขีปนาวุธนะหรือว่าอาวุธนิวเคลียร์ในช่วงปลายปี 2022 แล้วก็บอกด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้สหรัฐอเมริกาแล้วก็ชาติตะวันตกนั้นต้องมีการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมรับมือล่าสุดนี้นะคะดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวในเรื่องของข่าวสารนี้มันกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากการรายงานทั้งของ CNN แล้วก็รวมไปถึงหนังสือของผู้สื่อข่าวคนดังของ CNN ที่ชื่อว่าจิมหนังสือที่ชื่อว่า The Return of Great Power นะคะซึ่งมีกำหนดว่าจะมีการเผยแพร่ในคือ12 มีนาคมนะตามวันที่แล้วก็เวลาของสหรัฐอเมริกาประเด็นสำคัญเนี่ยคือเขามองแบบนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งต่างๆหรือว่าสถานการณ์การวางแผนฉุกเฉินที่เกิดขึ้นวันนี้เจ้าหน้าที่ของทางสหรัฐอเมริการัฐบาลของโจไบเดนเนี่ยมีความกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนแล้วก็มองว่านี่แหละอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกับทางสหรัฐอเมริกา
ขณะเดียวกันก็เชื่อว่าสหรัฐอเมริกามีสิทธิ์ในการเตรียมตัวอย่างจริงจังเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นกับทางสหรัฐอเมริกาเป็นไปได้นอกจากนี้นะคะยังบอกด้วยว่าทางด้านของรัฐบาลโจไบเดนเองเนี่ยประเมินสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันไม่ได้เกิดมาจากข้อบ่งชี้เดียวแต่ว่าเกิดจากปัจจัยหลายอย่างรวมกันทั้งแนวโน้มสถานการณ์การวิเคราะห์หรือว่าข่าวกรองใหม่ที่มีความอ่อนไหวสูงและก็การเตรียมการดังกล่าวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากสมมติฐานเพียงอย่างเดียวแต่ว่ายังอยู่บนข้อมูลบางอย่างที่สหรัฐอเมริกาได้รับและก็จำเป็นต้องมีแผนในการที่เตรียมพร้อมหรือว่าเตรียมเรื่องของสถานการณ์ให้เร็วที่สุดจริงๆเรื่องนี้เนี่ยถูกพูดกันมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 นะคะแล้วก็มีการประชุมหลายครั้งของสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐบอกว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่บ่งชี้ได้ว่ารัสเซียน่ะกำลังทำอะไรบางอย่างด้วยการโจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าตั้งใจที่จะมีแนวโน้มหรือว่ามีแผนต่างๆในการปฏิบัติการทางทหารรัสเซียในยูเครนค่ะครับก็ CNN นั้นเนี่ยไปกล่าวอ้างนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปี 2565 หลังจากเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนว่ารัสเซียเนี่ยเตรียมใช้เรื่องของระเบิดนิวเคลียร์และสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยก็วางแผนในการเตรียมรับมือหรือว่าตอบโต้หากมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆแต่ว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้นเนี่ยผ่านไปแล้วเนี่ยปีกว่าๆนะครับก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่ CNN นั้นเนี่ยได้มีการรายงานแต่อย่างใดพอนักข่าวไปถามทางด้านดมิทรีเปสคอฟเนี่ยดมิทรีเปสคอฟนั้นก็ไม่ตอบเรื่องนี้นะครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่าหน่วยบังคับใช้กฎหมายของรัสเซียนั้นเนี่ยครับเขาไปจับกลุ่มพลเมืองชาวเกาหลีใต้รายหนึ่งนะครับฐานต้องสงสัยว่าเป็นสายลับโดยชายคนนี้มีชื่อว่าปักวอนซุนนะครับเขาถูกควบคุมตัวที่เมืองวลาดิวอสต็อกทางตะวันออกไกลของรัสเซียก่อนที่จะถูกย้ายมาที่กรุงมอสโกเมืองหลวงของประเทศเมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการดำเนินการสืบสวนทั้งนี้ศาลได้มีคำสั่งให้ขยายเวลาการควบคุมตัวเขาออกไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับตามรายงานนั้นระบุเนี่ยครับว่าปักวอนซุนนั้นเนี่ยทำการส่งต่อข้อมูลที่ถือเป็นความลับของรัฐต่อหน่วยข่าวกรองต่างประเทศแต่ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณชนนะครับสำหรับกรณีดังกล่าวนั้นถือเป็นครั้งแรกที่มีการจับกลุ่มตัวชายชาวเกาหลีใต้ในข้อหาจารกรรมสำหรับเกาหลีใต้นั้นรัสเซียถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ไม่เป็นมิตรเนื่องจากว่าเกาหลีใต้สนับสนุนการคว่ำบาตรแบบเดียวกับทางด้านตะวันตกต่อรัสเซียจากสงครามในยูเครนทั้งนี้ในปีที่ผ่านมานั้นรัสเซียได้จับกลุ่มชาวต่างชาติหลายคนและกล่าวหาว่าพวกเขากระทำความผิดต่างๆเช่นเมื่อเดือนมีนาคมปี 2566 รัสเซียจับกลุ่มทางด้านอีวานเกิร์สโควิดนักข่าวของ Wall Street Journal ที่กำลังเดินทางไปทำธุรกิจที่รัสเซียในข้อหาจารกรรมต่อมาเดือนตุลาคมทางด้านอันซูคูมาเซวานักข่าวรัสเซียสหรัฐก็ถูกควบคุมตัวเนื่องจากไม่ได้ลงทะเบียนเป็นสายลับต่างประเทศและต่อมาถูกตั้งข้อหาว่าเผยแพร่ข้อมูลเป็นเท็จเกี่ยวกับกองทัพรัสเซียด้วยก่อนหน้านี้รัสเซียถูกกล่าวหาว่ามุ่งเป้าการจับกุมไปที่ชาวต่างชาติเพื่อใช้เป็นข้อต่อรองในการเจรจาในการประกันการปล่อยตัวนักโทษชาวรัสเซียในต่างประเทศแต่รัฐบาลรัสเซียได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ